สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาตัวเกลียวน็อตมันสึกนะครับหรือว่ามันรูดนะครับนี่นะครับนี่นะครับก็คือตัวนี้เป็นเกลียวที่สำหรับใส่กระจกข้างของรถจักรยานยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยเวลาเราบีดแล้วบีดไม่ได้นะครับมันไม่อยู่กับที่นะครับคือมันสึกเนี่ยเราสามารถใส่เข้าใส่ออกได้นะครับเพราะว่าตัวเกลียวเนี่ยมันสึกไปนะครับผมก็เลยต้องหาวิธี DIY แก้ปัญหามันนะครับถ้าสึกอย่างเงี้ยถึงเราจะขันแหวนตัวเนี้ยแน่นยังไงมันก็เอาไม่อยู่นะครับเนี่ยมันก็จะไม่แน่นนะครับทีนี้วิธีแก้ปัญหาผมนะครับก็คือผมจะหาแหวนที่มีขนาดเท่ากับแหวนตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมให้มันยึดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับข้างนี้นะครับมันจะหักไปนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะหักไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะเชื่อมให้มันอยู่กับที่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันหักไปแล้วก็ใส่ตัวกระจกข้างไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะต้องเชื่อมนะครับเชื่อมตัวนี้ให้มันอยู่นะครับทีนี้นะครับผมจะไปหาแหวนที่มีขนาดเท่ากับแหวนวงนี้นะครับนี่ของเล่นชิ้นนี้นะครับอาจจะได้นะครับแต่เราลองเอามามันใส่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะถอดแหวนอันนี้ไปใช้นะครับครับตอนนี้นะครับผมก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับซึ่งผมก็จะเชื่อมยึดกับตัวที่เป็นตัวแฮนด์เบรกตัวนี้เลยนะครับยึดให้มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันก็ยึดตายเลยนะครับจริงๆผมพยายามให้เชื่อมให้ตัวเกลียวตัวนี้มันหมุนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เชื่อมไปเชื่อมมาเหมือนความร้อนมันทำให้เกลียวเนี่ยหมุนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมต้องการให้มันอยู่ตายอย่างนี้นะครับจริงๆมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเราก็ซื้อตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้มันมีขายนะครับถ้าเราซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนมันก็จะทำให้ตัวน็อตตัวนี้มันสามารถหมุนได้นะครับและอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้ใช้ชั่วคราวได้ก็คือเราใช้กาวร้อนนะครับกับสำลีเอาสำลีหยอดเข้าไปในหลุมแล้วก็หยอดกาวร้อนเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวเกลียวเนี่ยหมุนเข้าไปนะครับมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่แน่นถาวรนะครับแต่อย่างเงี้ยมันจะช่วยให้แน่นถาวรเลยนะครับใช้จนตัวเนี้ยมันพังไปเลยนะครับถ้าพังแล้วเราค่อยไปซื้อตัวนี้ใหม่นะครับก็ได้นะครับส่วนด้านนี้นะครับก็หักไปนะครับผมก็เชื่อมมันเข้าไปแล้วนะครับเราก็สามารถเอากระจกมาใส่ได้นะครับแล้วก็เอากระจกใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้นะครับก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้นะครับส่วนมากแล้วที่ตัวกระจกตัวนี้มันหักหรือว่ามันงอหรือมันรูดนะครับก็เนื่องจากว่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันล้มเวลาล้มเนี่ยกระจกเนี่ยมันจะลงดินก่อนนะครับพอลงดินปั๊บมันจะน้ำหนักมันจะลงดันทำให้ตัวนี้หักนะครับถ้ามันไม่หักมันก็จะทำให้งอนิดนึงงอตรงนี้บริเวณแถวๆเนี่ยพอเราหมุนไปหมุนมาไอ้ตัวนี้มันก็จะสึกนะครับตัวเกลียวตัวนี้มันก็จะสึกมันจะรูดนะครับอันนี้เป็นปัญหาของรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีทำแบบบ้านๆนะครับเราไม่ได้เน้นว่าต้องให้มันสวยงามนะครับ DIY เพื่อจะให้มันใช้ได้นะครับเพราะว่ารถมันก็เก่าอยู่แล้วนะครับก็ทำเพื่อให้มันมีกระจกนะครับเวลาไปไหนมาไหนก็จะได้ส่องไปข้างหลังปลอดภัยไว้ก่อนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับก็จะหาวิธีแก้นะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ